มาแล้วครับผมขบวนรถพิเศษชานเมืองที่355ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสุพรรณบุรีกำลังทำขบวนผ่านจุดตัดทางรถไฟพุทธมณฑลสาย5ครับ